Hello สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Alice Solis Channel นะคะก็วันนี้ Alice อยากจะมาพูดเกี่ยวกับข้อคิดแล้วก็สิ่งที่ Alice ได้รับจากหนังสือที่ชื่อว่า Becoming Supernatural โดย Dr. Joe Dispenza นะคะถ้าใครเคยดูคลิปที่ Alice เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ Alice เคยพูดไว้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ Alice รักที่สุดในบรรดาหนังสือที่ Alice มีทั้งหมดนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อคิดแล้วก็สิ่งเล็กๆที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะคะก็ข้อคิดแรกนะคะที่ Alice ได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือ Alice ได้รู้ว่าสมองของคนเราเนี่ยไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงกับสิ่งที่เราจินตนาการนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราคิดถึงแต่อดีตหรืออนาคตที่เราไม่ต้องการนะคะและเรารู้สึกไปกับสิ่งพวกนั้นที่เราจินตนาการเนี่ยร่างกายของเราไม่รู้ข้อแตกต่างร่างกายของเราจะคิดเหมือนกับว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นที่นั้นจริงๆนะคะก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีหลายคนที่เครียดแล้วก็รู้สึกซึมเศร้ารู้สึกว่ากังวลเพราะว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็เอาจิตของเราไปคิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการแทนที่เราจะเป็นสิ่งที่เราต้องการแทนนะคะแต่ข้อดีของการที่เรารู้ข้อนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยเราจะสามารถคิดในสิ่งที่เราต้องการแทนแล้วแทนที่เราจะคิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการเราคิดในสิ่งที่เราต้องการบวกกับเอาความรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนอกจากจะสุขภาพดีแล้วก็ยังจะสามารถ manifest อะไรที่เราต้องการได้ด้วยค่ะข้อคิดข้อต่อไปนะคะ Alice ได้รู้ว่าบุคลิกภาพของเราเนี่ยเป็นหนึ่งส่วนที่สร้างสิ่งภายนอกในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของเราbank account ในบัญชีของเราหรือว่าที่เราอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนอะไรก็ตามภายนอกของเราเนี่ยเราจะต้องเริ่มเปลี่ยนด้วยภายในของเรานะคะซึ่งสาเหตุที่มันยากเหลือเกินที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ได้เนี่ยเพราะว่า1เรากำลังยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ2คือเราบางทีเรามีพลังงานลบโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นเราตื่นมาใช่ไหมคะเราดูโซเชียลมีเดียเราเห็นคนนู้นคนนี้เพื่อนของเราเขามีงานที่ดีกว่าเราเขาชีวิตดีกว่าเราหรือว่าเราดูเงินในบัญชีของเรามันไม่พอมันน้อยเหลือเกินหรือว่าเราดูร่างกายของเราที่บางทีมันก็ไม่ได้ work ตามที่เราต้องการพวกสิ่งพวกนี้ค่ะมันก็เลยทำให้พลังงานของเราเนี่ยมันลดต่ำลงนะคะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนด้วยการนั่งสมาธิ2คือเราจะต้องรู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของเราเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของเราเราก็จะไม่มี energy เพื่อที่จะแบบไปสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองนะคะข้อคิดข้อที่3นะคะอลิซได้รู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญยังไงการอยู่กับปัจจุบันมันสำคัญมากๆคือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอลิซเคยรู้เกี่ยวกับการที่จะควรที่จะเอาจิตอยู่กับปัจจุบันมานานแล้วนะคะไม่ว่าจากศาสนาพุทธก็ตามหรือว่าจากหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Now ของ Eckhart Tolle ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ทำได้แป๊บเดียวแล้วเราก็เหมือนกลับไปเป็นคนเดิมอะค่ะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมัน hits different นะคือด้วยความที่ดร.โจเขาใส่อะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วยมันมีเหตุมันมีผลมันก็เลยยิ่งทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้นว่าการอยู่ปัจจุบันจริงๆนะมันคืออะไรการอยู่กับปัจจุบันจริงๆคือการที่เราเอาจิตเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เราทำโดยที่ไม่คิดถึงอดีตและอนาคตแล้วก็ไม่เอาจิตอยู่กับร่างกายกับเวลากับสถานที่ที่เราอยู่คือเอาจิตอยู่กับสิ่งที่ทำจริงๆนะคะอันนี้คือการอยู่กับปัจจุบันค่ะข้อต่อไปค่ะอลิซได้รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมี potential หรือว่ามีประสิทธิภาพที่จะสามารถรักษาตัวมันเองได้คืออลิซเคยได้ยินมาว่าแบบจากไม่ว่าจะเป็นจากแพทย์แผนปัจจุบันนะคะว่าร่างกายของเราไม่สามารถ control autonomic nervous system หรือว่าประสาทอัตโนมัติได้บางคนที่เขามีปัญหาทางประสาทอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะต้องทานยาเพื่อที่จะเหมือนปรับสมดุลให้ heart rate มาอยู่ในจุดที่เป็นปกติหรือว่าให้ blood pressure อยู่ในจุดที่ปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมือนมัน proof ว่ามันไม่จริงอะค่ะจริงๆแล้วร่างกายของเรามันสามารถ heal ตัวมันเองได้ยกตัวอย่างสตอรี่หนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นสตอรี่ของแอนนาคือแอนนาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วก็มีลูก2 คนวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับทราบว่าสามีของเขาเนี่ยได้ฆ่าตัวตายไป
วันที่แอนนารู้ว่าสามีตัวเองได้ฆ่าตัวตายเนี่ยแอนนารู้สึกช็อกแล้วก็รู้สึกเสียใจตลอดระยะเวลา9 เดือนเนี่ยแอนนาอยู่ในโหมดของความเครียดแล้วก็อยู่ overthinking คือคิดฟุ้งซ่านตลอดเวลาว่าทำไมสามีเขาถึงฆ่าตัวตายทำไมสามีถึงทิ้งเขากับลูกเขาแล้วเขาจะเลี้ยงลูกเขายังไงแล้วหนี้ที่มีอยู่เขาจะจัดการมันยังไงวันหนึ่งค่ะแอนนาไม่สามารถรู้สึกที่แขนและขาของตัวเองได้คือเป็นอัมพาตนั่นเองคุณหมอก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่คาดว่าอาจจะเกิดจาก immune system ในร่างกายซึ่งอาจจะเป็นเพราะความคิดของแอนนาที่ทำให้ immune system มัน attack ร่างกายหรือเปล่าอันนี้อลิซก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแอนนาเขาก็จริงๆแล้วแอนนาเขาก็มีเหมือนแฟนนะคะแล้วแฟนเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้คำพูดไม่ดีกับแอนนาอยู่แล้วด้วยแล้วหลังจากนั้นแอนนาเขาก็ diagnose เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งพอแอนนาทำคีโมไปได้ครั้งหนึ่งเหมือนแอนนาเขารู้สึกว่าการรักษาแบบนี้มันไม่ใช่การรักษาที่เหมาะกับเขาเลยหยุดทำแล้วเขาก็เริ่มนั่งสมาธิ2 ครั้งต่อวันนะคะแล้วเขาก็ใช้ความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนดีขึ้นแล้วหายแล้วบวกกับ intention คือเป้าหมายของเขาเนี่ยรวมกันอันนี้คืออลิซเล่าให้ฟังแบบสั้นย่อๆนะคะหลังจากนั้นเนี่ยแอนนาเขาก็สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็หายในที่สุดสาเหตุที่อลิซเล่าเรื่องนี้อลิซไม่ได้บอกให้ทุกคนที่เป็นมะเร็งเลิก treatment ที่ตัวเองกำลังทำอยู่แล้วออกมานั่งสมาธิไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าจริงๆแล้วร่างกายของเรามันมี potential ที่มันจะสามารถรักษาตัวมันเองได้เหมือนกับเวลาที่เราคัดเราโดนมีดบาดอะค่ะมันสมานแผลเองได้มันก็เหมือนกันแต่มันอาจจะต้องใช้เหมือน greater intelligence ในร่างกายของเราสำหรับ organs ที่อยู่ข้างในนะคะนอกจากเรื่องนี้เนี่ยก็มีอย่างหนึ่งที่ในหนังสือเล่มนี้เล่าให้ฟังก็คือเรื่องของ IgA level คือ IgA level ในร่างกายเนี่ยสามารถตรวจได้ทางน้ำลายแล้วมันก็เหมือนเป็นหนึ่งในimmunity เหรอคะอันนี้อลิซไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าIgA level เนี่ยจะเป็นตัวที่จะค่อนข้างแบบมีพลังมากเพราะว่ามันจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในร่างกายได้ซึ่งบางครั้งเนี่ยดีกว่า flu shot อีกด้วยซ้ำซึ่งวิธีการที่เราจะสามารถเพิ่ม IgA level ในร่างกายได้เนี่ยเราจะต้องไม่เครียดและเราจะต้องรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึก appreciate กับสิ่งที่เรามีอยู่นะคะเมื่อเรารู้สึกสิ่งนี้3 ถึง 5 นาที 3 ครั้งต่อวันแค่เรารู้สึกแล้วก็ทำตามนี้ค่ะร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะมีเหมือนมีพลังที่จะสามารถต่อสู้กับแบคทีเรียหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของเราได้แล้วนะคะก็นี่คือ example ที่อลิซเล่าให้ฟังนะคะก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้าง inspirational แล้วก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่อลิซอยากจะศึกษาต่อภายในอนาคตด้วยค่ะข้อต่อไปนะคะอลิซได้รู้ว่าอวัยวะของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสมองของมันในที่นี้เนี่ยอลิซหมายความว่าอลิซได้ยินมาเคยได้ยินมาไม่ว่าจาก Bruce Lipton ก็ตามแล้วก็ในexample จากหนังสือเล่มนี้นะคะคือมันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะต้องทำการปลูกถ่ายหัวใจซึ่งที่อเมริกาเนี่ยอลิซไม่รู้ว่าที่ไทยเป็นยังไงนะคะแต่ที่อเมริกาเนี่ยถ้าเราทำการถูกปลูกถ่ายอวัยวะจากใครเนี่ยเราจะไม่ทราบต้นทางอวัยวะนั้นนะคะคือเราจะไม่รู้ว่าคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะให้เราเนี่ยเป็นใครซึ่งพอเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนหัวใจของเขาเนี่ยเขากลับมีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปแล้วการที่สิ่งที่เขาชอบกินก็เปลี่ยนไปด้วยจากที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินแมคโดนัลด์ไม่ได้ชอบกินจังก์ฟู้ดเขากลับเป็นคนชอบกินสิ่งนั้นซึ่งพอเราทราบแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความชอบนั้นนะคะมันคือความชอบของคนที่เป็นเจ้าของหัวใจเก่ามันก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยอวัยวะของเราเนี่ยมันอาจจะสะสมมีทรามามีอะไรที่สะสมตามอวัยวะนั้นอยู่มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้เราอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการที่เราจะสามารถดึงทรามาจากอวัยวะในร่างกายของเราออกมาได้ด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะอลิสได้รู้เรื่องเกี่ยวกับจีนส์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนส์ไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะอลิสมาร์กไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคุณหมอมาว่าอลิส คือในแง่นี้เนี่ยอลิสหมายความว่าด้วยความที่ตั้งแต่เด็กจนโตอลิสเคยได้รู้มาจากครอบครัวนะคะหรือว่าจากคุณครูก็ตามว่าโอเคถ้าพ่อแม่เป็นมะเร็งลูกก็จะต้องเป็นมะเร็งตามพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้ทำให้รู้ว่ามันไม่เสมอไปเพราะว่าอันนี้ดร. โจเขามาร์กไว้เลยนะคะว่า it is the environment that signal the genes that create the disease นะคะมันก็เลยทำให้รู้ว่าเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกเช่นบุหรี่หรือว่าสิ่งแวดล้อมภายในเช่นความรู้สึกความเครียดที่เป็นกระตุ้นจีนให้จีนนั้นมันเปิดออกนะคะซึ่งส่วนตัวอลิสมองว่าสิ่งแวดล้อมภายในนั้นสำคัญมากกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกซะอีกเพราะทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าจะมีคนแก่ที่เขาอายุประมาณ70-80สูบบุหรี่แต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นโรคอะไรเลยหรือว่าแฝดที่เกิดที่เดียวกันเรียนที่เดียวกันตัวติดกันแต่ว่าคนนี้แบบเสียชีวิตก่อนอีกคนนึงสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมภายในมากกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกอันนี้คือในความคิดเห็นส่วนตัวของอลิสนะคะและข้อสุดท้ายค่ะอลิสได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง mental rehearsal ในภาษาไทยเนี่ยยังไม่มีคำแปลโดยตรงแต่ว่าพูดง่ายๆว่าจินตนาการหมายความว่าจินตนาการแล้วกันแต่มันไม่เหมือน visualize ซะทีเดียวเพราะว่าเราสามารถใช้ mental rehearsal กับอะไรก็ได้ที่เราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงเช่นถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบตัวเองเวลาที่เราmeeting อยู่ในออฟฟิศอยู่ใน meeting room อย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างตื่นเต้นง่ายเราสามารถใช้วิธีการ mental rehearse หรือว่าคิดวิธีการว่าเราจะคิดยังไงเราจะรู้สึกยังไงจินตนาการนะคะว่าเวลาเราอยู่ในห้องประชุมเนี่ยเราจะพูดยังไงเราจะคิดยังไงเราจะยืนยังไงเราจะหายใจยังไงเราจะทำตัวยังไงให้เราจินตนาการแบบนี้เหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องประชุมอะค่ะทำซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันจะเป็นจริงเมื่อเราอยู่ในห้องประชุมจริงๆนะคะก็อันนี้เป็นทั้งหมดที่อลิสได้รู้มาจากหนังสือ Becoming Supernatural ของดร. โจนะคะอลิสหวังว่าสิ่งที่อลิสเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ follow อลิสผ่านทาง Instagram ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย